เมื่อกี้อ่ะพี่แจงมัวแต่เก็บของท้ายรถได้ยินแม่กับมิลินแบบอะไรอย่างเงี้ยก็เลยตกใจนึกว่ามีงูหรืออะไรส่วนใหญ่มันจะเป็นงูทุกคนเคยเห็นข่าวไหมที่แบบมีงูอยู่ในฝากระโปรงอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยโชคดีที่มันเป็นแมวมันเป็นแมวน้อยที่แบบว่าบ้านใครไม่รู้มาเกิดที่บ้านเราใช่ปะใช่เกิดประมาณ 4-5 ตัวเลยคือตอนเนี้ยคือแบบพี่แจงใช้ไม้อันเนี้ยเขี่ยแล้วมันคิดว่าเราจะไปทำร้ายมันไงตอนนี้นะคะพี่แจงอยู่ที่บ้านลำพูนนะคะเดี๋ยวจะไปพะเยาต่อใช่แล้ววันนี้เราจะยืมรถพ่อไปเพราะว่าตอนกลับมาเราขึ้นเครื่องใช่นะคะแล้วเดี๋ยวให้ดูว่าอะไรอยู่ข้างในทุกคนเกือบไปแล้วนี่คือแบบว่าสตาร์ทรถแล้วนะกำลังจะออกเดินทางแล้วแม่บอกว่าพี่ลีนเปิดกระโปรงรถให้หน่อยเพราะว่าเดี๋ยวจะชี้ว่าใส่หม้อน้ำอันไหนเพราะว่าหม้อน้ำแห้งคราวนี้เราเปิดมาปุ๊บแมว2ตัวนั่งอยู่ตรงนี้ทุกคนนี่ทุกคนเห็นไหมมันอยู่ตรงเนี้ยตัวเนี้ยออกมาแล้วทุกคนมันเป็นแมวตัวเล็กเพิ่งเกิดเลยมันเป็นแมวใครไม่รู้ด้วยนะนี่ทุกคนมันไม่ออกแล้วเครื่องมันร้อนไหมเนี่ยกำลังสตาร์ทเมื่อกี้กำลังอุ่นเครื่องไม่นานไปไหนแล้ววะถึง1 นาทีเลยมันไปไหนมันลงไปยังอยู่ตรงนี้มันน่าจะเข้าข้างล่างเนี่ยข้างล่างมันมีรูแบบนี้ไงเนี่ยมันเข้าได้ทุกครั้งที่ออกบ้านต้องระวังเลยใช่ต้องเช็คตลอดมันอยู่ข้างในเนี่ยทุกคนเห็นไหมอยู่ข้างในนี่เลยเมียวเกือบโดนเป็นเนื้อบดแล้วนะเนี่ยออกมาเร็วสรุปจะเรียกแมวหรือยังไงแบบนี้คือแบบบอกเลยนะว่าแบบตกใจนี่เห็นแม่มันนี่แม่มันอยู่นี่ว้าวเมื่อกี้พี่แจงมัวแต่เก็บของท้ายรถได้ยินแม่กับมิลินแบบอะไรอย่างเงี้ยก็เลยตกใจนึกว่ามีงูหรืออะไรส่วนใหญ่มันจะเป็นงูทุกคนเคยเห็นข่าวไหมที่แบบมีงูอยู่ในฝากระโปรงอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยโชคดีที่มันเป็นแมวถ้าเป็นงูนี่น่าจะต้องโทรเรียกใครนะมูลนิธิอะไรสักอย่างแน่นอนตอนนี้นะคะเราต้องหาวิธีเอาแมวออกจากรถก่อนคือเอาจริงๆป้าเมื่อกี้คือบอกเลยนะว่าอะไรโดนใจให้แม่บอกว่าเปิดกระโปรงรถหน่อยแม่เป็นคนบอกนะคะมันจะมีลางสังหรณ์อยู่ทุกคนแม่มีเซนส์จริงๆเราสตาร์ทรถเราจะออกไปแล้วแล้วแม่เป็นคนทักบอกว่าเปิดก่อนอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะให้ดูหม้อน้ำอะไรอย่างงี้คือทุกคนระวังสัตว์นะเวลาที่เราสตาร์ทรถอะไรเงี้ยเคยครั้งหนึ่งที่บ้านพะเยาเกาลัดมันอยู่ใต้ท้องรถแล้วเราสตาร์ทแล้วเราออกทุกคนใช่คือมันมันหมาน้อยไงมันไม่รู้ว่าอันนี้อะไรอย่างเงี้ยทุกคนเนาะแล้วแมวอย่างเงี้ยเพิ่งเกิดใหม่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอันนี้คืออะไรคิดว่าเป็นที่อยู่แหละมันมุดอะไรได้มันก็มุดแล้วตอนนี้อยู่ข้างในกี่ตัวมันมี2 ตัวเฮ้ยออกไปหรือยังเนี่ยออกไปยังนี่อยู่ตรงนี้เราต้องมุดใช่ปะไม่มุดเดี๋ยวเขาจะบีบแต่เหรอลองบีบแต่รถดูเผื่อมันจะออกเอาดิลองเดี๋ยวดูว่ามันจะออกไหมไม่ออกซ้ำไม่ออกไม่ออกเฮ้ยมันไม่เหมือนหมาเนาะเนี่ยมันอยู่ข้างล่างเนี่ยทุกคนมันอยู่แบบเราต้องมุดเข้าไปข้างในว่ะแม่มันไปแล้วมันไป1 ตัวแล้วเหรอแม่ไปนู่นเนี่ยแม่มันอยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยวปิดประตูก่อนเดี๋ยวเข้ามาข้างหลังรถอีกปิดก่อนนี่ไปพะเยาแล้วเนี่ยจริงเกือบได้เลี้ยงแมวอีกตัวหนึ่งแล้วเนี่ยไม่กลัวได้เลี้ยงแต่กลัวมันบดเคยเห็นข่าวป่ะใช่เนี่ยกลัวแบบมันจะเข้าพวกล้ออะไรเงี้ยเนี่ยตัวมันอยู่ตรงเนี้ยแมวเราเอาไม้อะไรมาเขี่ยไหมเดี๋ยวมันก็หลีกเราเองไหมทุกคนเห็นแมวไหมเนี่ยดูตามันดิตาแป๋วอยู่ตรงนั้นเห็นปะยังไงลูกออกมาเร็วไปทำอะไรตรงนั้นมาเร็วเมียวอ๋อยตายังไม่แตกเลยเธอระวังนะมันจะคิดว่าเราไปทำร้ายมันมันต้องเขี่ยออกมานั่นแมวออกมาเร็วมันไม่ได้ตัวแล้วเราจะทำไงลองมือมาเอามือมันก็จะกวนตัวไงลองดูมานี่เร็วแมวมาลูกมาออกมาเร็วมาออกมาเร็วโอ้โหไม่ได้เดี๋ยวมันกวนตัวไม่เอามาเร็วฉันจะกลับบ้านสายนะเธอมันไม่ยอมออกเลยทุกคนทำไงดีวะมันเป็นแมวน้อยที่แบบว่าบ้านใครไม่รู้มาเกิดที่บ้านเราใช่ปะเกิดประมาณ 4-5 ตัวเลยมาเร็วตัวแล้วถ้ามันอยู่ข้างในอีกเต็มเลยเราจะทำไงวะมันมี2 ตัวแล้วอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนไม่รู้ทุกคนอยู่ไหนวะหรือว่ามี3ไม่รู้เขากลัวขับไปแล้วมันจะบดไงแล้วเครื่องยนต์มันร้อนด้วยนะทุกคนใช่แล้วต้องให้ใครมาช่วยดีเรียกพี่เขาไหมคือตอนเนี้ยคือแบบพี่แจงใช้ไม้อันเนี้ยเขี่ยแล้วมันคิดว่าเราจะไปทำร้ายมันไงเห็นไม้นั่นแหละเดี๋ยวลองเรียกให้พี่โอมาช่วยนะคะมาเร็วมาช่วยหน่อยตอนนี้นะคะให้พี่เขยนะคะมาช่วยก่อนเพราะว่าเราออกไม่ได้สายพูดยังไงไหลยุงจริงเหรอฮะ
มันจะตายไหม ตายไหน เป็นแมวเล็ก ดูข้างในก็ เนี่ยอยู่ไหนเนี่ย มันจะไม่บึ้มใช่ไหมเนี่ย ฮะ เอ้า ดื้อมาก มันไม่ออ กิ ก นแฮมเอ้าตายซะ ระวังเหมือนมันมี2ตัวด้วยนะ 2 ดู 3 ไม่รู้เมื่อกี้มันอยู่ข้างใน2ใช่ปะแล้วมันก็หายไปไหนไม่รู้หรือว่าอีกตัวหนึ่งหายไปแล้ว ที่เราใช้เสียงแล้วนะคะทุกคน อันนี้ไม่ใช่เสียงแมวร้องนะ เราเปิดคลิปนะออก ไป แล้ว แล้ว ออก ไป แล้ว แล้ว ออก ห แล้วออกแล้วนึ่งไปแล้วหนึ่ง นี่ไปแล้วโอ้ยสงสารมีอีกไหมหรือว่าหมดแล้วพี่โอ๋คือวิธีการหลอกล่อนะได้ไหมแล้วดูสภาพแต่ละคนนี้ หรือว่าอีกตัวหนึ่งเป็นแม่มัน ไปนู่นละ ตัวนู้นเป็นแม่มันหรือเปล่า กับลูกมันอยู่นู่นแล้ว อ๋อ ออกไปแล้วตัวนั้นมี2ตัว นี่นะคะทุกคน อุ้ยตัวหนึ่งตัวไปหาอีก มันจะอยู่ไหนวะเนี่ย อันเนี้ยคือแม่มันที่มันวิ่งอ่ะ เราก็ต้องแบบมุดไปนะคะ นี่มันเป็นแบบน้ำนะทุกคนนะ โอ้โห หนทางจะตกน้ำเลยวันเนี้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยเฮ้ยเกือบ เดี๋ยวตามหาแมวก่อนทุกคน ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะคะ ตัวเจอไหม เจอแล้วเหรอ อยู่ตรงหม้อ เจอก็ครบแล้วใช่ไหม น่าจะครบแล้วนะ เนี่ยทุกคนคิดว่ามันมีกี่ตัวข้างในเนี่ย ตามันยังไม่แตกดีเลย อุ้ย มึงตกใจหมดเลย มันก็กลัวเราแหละทุกคน เนี่ยคือปกติอ่ะ มันจะนอนตรงนี้ไว้ตัว เมื่อวานอ่ะมันนอนอยู่ตรงนี้เลย เราจะเอายังไงดี ก็คงไม่มีแล้วแหละ น่าจะไปแล้วเนาะ แม่พี่แจงก็บอกว่าน่าจะไปแล้วนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวเรากลับไปตรงนู้นดีกว่าไปทุกคน ตอนนี้เราก็ต้องรีบกลับพะเยาเนาะ เพราะว่ากลัวว่ามันจะถึงแบบดึกเกินไป แล้วถนนมันขาดไง ใช่ แล้วเรากลัวว่าถ้าสมมุติว่าแมวมันอยู่จริงอะแล้วถ้ามันไปกัดพวกสายอะไรอย่างเงี้ย ใช่ มันก็ทำให้รถพังได้นะทุกคนนะ มันไม่ขาดหรอกแต่กลัวว่ามันจะ ใช่ เคยเห็นข่าวไหมทุกคน ใช่ นั่นแหละ คือรู้เลยนะว่าถ้ารถเคลื่อนอยู่อะสมมติว่ามันเคลื่อนใช่ไหมไอทางเนี้ยมันทะลุลงมาข้างล่างได้ทุกคนเห็นรูไหมเนี่ยตรง แล้ว เนี้ย ถ้ามันตกไปอย่างเงี้ย มันตกไปก็คือมีสิทธิ์โดนรถทับไง กลัวเป็นตาบาปในใจ ประมาณนี้ทุกคนเป็นอุทาหรณ์ไว้นะคะสำหรับใครที่แบบว่าเลี้ยงน้องแมวหรือว่ามีน้องแมวอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยก็ลองดูรถลองดูอะไรอย่างงี้ด้วยนะ ใช่ น้องอาจจะอยู่บนหลังคาอะไรเงี้ยเนาะฝากด้วยนะคะสงสารน้อง ปะเดี๋ยวตอนนี้นะคะเราต้องกลับพะเยาแล้วนะคะ ถ้ามันมีเหตุการณ์อะไรจริงๆเดี๋ยวพี่เจมาอัปเดตให้ดูอีกทีนึงแล้วกันเนาะ ค่ะ เดี๋ยวตอนนี้กลับก่อนแล้วก็ค่อยว่ากัน โอเค ไปละบ๊ายบาย